ตื่นสวัสดีครับวันนี้อยู่กันในช่องโซตี้แล้วก็มาแกล้งหมาตัวนั้นฝานะครับฝาแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาฝาเบียร์ครับดูครับดูใครแล้วก็อยู่โอ้โหมาพ่อคุณกลัวหมา2018ครับกูจ้าRun. ครับเราก็ไม่อยากทรมานสัตว์นะครับเราก็จะเอาไก่แทนนะครับจะใช้ไม้นะครับไม่ใช่ฝาน่าสงสารอย่างนักดูหมาน่าสงสารอย่างนักเห็นบ่เห็นไหมดูคนบ้า แล้วก็ไม่มีอะไรจะเอาไปฆ่ามัน พ่อไป เดี๋ยวออกมาครับออกมาจะได้แดงมาสักทีครับ เสร็จแล้วตัดสินพ่อไม่ นี่หมากสุกเลยนะครับนี่หมากสุกดูครับดูหมาซูมไปเลยแม่งมั่วซั่วโต